สวัสดีครับอาจารย์ A PM Academy Pro นะครับกับช่องอาจารย์ A Channel นะครับวันนี้ก็จะมาพูดถึงในเซกชันที่2นะครับก็คือ A System for Value Delivery นะครับก็คือระบบการส่งมอบเนี่ยมันมียังไงบ้างนะครับที่ส่งมอบตามคุณค่าถ้าดูจากผังนี้นะครับแล้วมันก็จะประกอบไปด้วยทั้ง5เซกชันในระบบของการส่งมอบคุณค่าของโครงการนะครับ A System for Value Delivery ซึ่งในคลิปนี้นะครับอาจารย์ก็จะพูดถึงในเรื่องของ Creating Value นะครับคือเราก็ต้องทำความเข้าใจว่าไอ้ทั้ง5 section น่ะที่จากผังนี้นะครับว่ามันมีเนื้อหาเป็นยังไงบ้างนะครับตัวแรกก็คือระบบการส่งมอบคุณค่าเนี่ย creating value หรือการสร้างคุณค่านั่นเองนะครับ section นี้ก็คือจะบรรยายถึงวิธีการดำเนินงานของโครงการภายในระบบเพื่อสร้างคุณค่าสำหรับองค์กรและผู้ถือผลประโยชน์นั่นเองในหัวข้อที่2นะครับ organizational governance system นะครับก็จะเป็นระบบการกำกับดูแลองค์กรส่วนนี้ก็จะบรรยายถึงวิธีการกำกับดูแลที่สนับสนุนระบบการส่งมอบคุณค่านั่นเองนะครับในส่วนหัวข้อที่3เรียกว่า functions associated with projects นะครับก็คือฟังก์ชันที่เกี่ยวข้องกับโครงการส่วนนี้จะระบุถึงฟังก์ชันที่สนับสนุนโครงการนั่นเองในหัวข้อที่4นะครับก็คือ the project environment นะครับก็เป็นสภาพแวดล้อมของโครงการส่วนนี้จะระบุถึงปัจจัยภายในและภายนอกที่มีอิทธิพลต่อโครงการและการส่งมอบมูลค่านั่นเองในส่วนสุดท้ายนะครับหัวข้อที่5ก็คือ product management consideration คือข้อควรพิจารณาในการจัดการผลิตภัณฑ์ส่วนนี้ก็จะระบุถึงวิธีการที่ portfolio โปรแกรมโครงการและ product ที่เกี่ยวข้องกันยังไงนะครับส่วนกราฟนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงเรื่องของ create value นั่นเองนะครับโดยหัวข้อหลักๆของการ create value เนี่ยนะครับก็คือว่ามันเหมือนเป็นโครงการสมมุติว่ามันมีอยู่ในระบบที่ใหญ่กว่านะครับเช่นหน่วยงานรัฐองค์กรหรือข้อตกลงตามสัญญานั่นเองเพื่อกระชับสำหรับการใช้มาตรฐานนี้ผมจะใช้คำว่าองค์กรเนี่ยเมื่อพูดถึงหน่วยงานราชการรัฐวิสาหกิจข้อตกลงตามสัญญาและการร่วมทุนและข้อตกลงต่างๆนะครับก็คือองค์กรก็จะ cover สิ่งที่กล่าวมานะครับโดยที่องค์กรจะสร้างมูลค่าให้กับผู้มีส่วนได้ส่วนเสียนั่นเองนะครับตัวอย่างของวิธีการที่โครงการสร้างมูลค่านะครับรวมถึงหลายๆอย่างไม่จำกัดเพียงแค่การสร้างผลิตภัณฑ์บริการและผลลัพธ์ใหม่ที่ตรงกับความต้องการของลูกค้าหรือผู้ใช้ปลายทางนั่นเองเป็นการสร้างผลงานเชิงบวกทางสังคมหรือสิ่งแวดล้อมนะครับโปรเจกต์ CSR อย่างส่วนมีการปรับปรุงประสิทธิภาพประสิทธิผลของการตอบสนองนั่นเองนอกจากนั้นการ create value เนี่ยก็จะเป็นการเปิดใช้งานเวลามันมีการ transformation หรือการเปลี่ยนแปลงที่จำเป็นเพื่ออำนวยความสะดวกในการเปลี่ยนองค์กรไปสู่สถานะในอนาคตที่ต้องการนะครับและสุดท้ายก็อาจจะเป็นการรักษาผลประโยชน์ที่เกิดขึ้นจากโครงการหรือโปรแกรมหรือการดำเนินธุรกิจก่อนหน้านี้ก็ได้เรามาดู value delivery component กันดีกว่านะครับก็คือส่วนประกอบการส่งมอบคุณค่านั่นเองมันมีส่วนประกอบต่างๆเช่นตัว portfolio ตัวโปรแกรมตัว project หรือ productแล้วก็ operation การดำเนินงานนะครับซึ่งสามารถใช้ทั้งแบบแยกส่วนและรวมกันเพื่อสร้างมูลค่านั่นเองเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยทำงานร่วมกันนะครับส่วนประกอบเหล่านี้ก็จะประกอบเป็นระบบการส่งมอบคุณค่าที่สอดคล้องกับกลยุทธ์ขององค์กรตัวอย่างเช่นระบบการส่งมอบคุณค่าที่มีทั้ง portfolio 2 พอร์ตซึ่งประกอบไปด้วยโปรแกรมและโปรเจกต์นอกจากนี้ยังแสดงโปรแกรมแบบ stand alone ก็ได้ที่มีโปรเจกต์แล้วก็โปรแกรม stand alone ที่ไม่เกี่ยวข้องกับ portfolio หรือโปรแกรมก็ได้หรือจะเป็นโครงการหรือโปรแกรมใดๆที่อาจมี Product เกี่ยวข้องซึ่งการดำเนินงานเนี่ยนะครับ Operation เนี่ยสามารถสนับสนุนและมีอิทธิพลต่อ Portfolio โปรแกรมและโปรเจกต์โดยตรงรวมถึงฟังก์ชันทางธุรกิจอื่นๆเช่นการจ่ายเงินเดือนการจัดห่วงโซ่อุปทานนะ Supply Chain Management หรืออื่นๆแล้ว Portfolio โปรแกรมโปรเจกต์เนี่ยก็จะมีอิทธิพลต่อกันและกันรวมถึงการดำเนินงานด้วยจากรูปนะครับมันก็คือระบบการส่งมอบคุณค่า System for Value Delivery นะครับซึ่งเป็นแนวคิดสำคัญในการบริหารโครงการที่จะช่วยให้เราสามารถจัดการทรัพยากรและดำเนินงานได้อย่างมีประสิทธิภาพตัว1นะครับโครงสร้างของระบบการส่งมอบคุณค่าจากภาพเราจะเห็นได้ว่า System for Value Delivery เนี่ยประกอบไปด้วยองค์ประกอบหลักๆดังนี้นะครับก็คือ Portfolio นั่นเองนะครับซึ่ง Portfolio เป็นระดับที่สูงที่สุดซึ่งเป็นการรวมกลุ่มของโครงการและโปรแกรมที่เกี่ยวข้องกันตัวอย่างเช่นในภาพนะครับก็จะมี Portfolio A และ Portfolio B โปรแกรมก็จะเป็นกลุ่มของโครงการที่เกี่ยวข้องกันและมีการจัดการร่วมกันเช่นใน Portfolio A มีโปรแกรม A.1 และโปรแกรม A.2
และใน Portfolio B ก็มีโปรแกรม B.1 นั่นเองนะครับท้ายสุดก็จะเป็นโปรเจกต์คือโครงการต่างๆนั่นเองเป็นองค์ประกอบพื้นฐานที่ส่งมอบผลลัพธ์และผลิตภัณฑ์ตามเป้าหมายที่กำหนดโครงการต่างๆสามารถอยู่ใน Portfolio หรือโปรแกรมได้หรืออาจเป็นโครงการที่แยกอิสระออกมาต่างหากเช่นโครงการภายใต้โปรแกรม N.1 2 คือการดำเนินงานหรือ Operation ด้านล่างสุดของระบบคือ Operations คือการดำเนินงานหลังจากที่โครงการแล้วเสร็จผลลัพธ์ของโครงการจะถูกส่งต่อไปยังหน่วยงานปฏิบัติการเพื่อนำไปใช้ในการดำเนินงานต่อไปซึ่งถือเป็นขั้นตอนที่สำคัญในการส่งมอบคุณค่าที่แท้จริงให้กับองค์กรและผู้มีส่วนได้ส่วนเสียสรุปแล้วนะครับแนวคิดของ System for Value Delivery ช่วยให้เราสามารถบริหารจัดการโครงการและทรัพยากรได้อย่างมีประสิทธิภาพโดยการแบ่งออกเป็นระดับ Portfolio โปรแกรมและโครงการซึ่งช่วยให้เกิดความสอดคล้องกับกลยุทธ์ขององค์กรและสามารถส่งมอบคุณค่าได้อย่างต่อเนื่องผ่านการดำเนินงานหรือ Operation นั่นเองจากภาพนะครับมันก็คือองค์ประกอบของระบบการส่งมอบคุณค่านะครับ Components of a Simple System for Value Delivery นั่นเองนะครับซึ่งเป็นแนวคิดสำคัญที่ใช้ในการจัดการโครงสร้างการบริหารโครงการให้สอดคล้องกับกลยุทธ์ขององค์กร1นะครับภาพรวมของระบบการส่งมอบคุณค่าเนี่ยระบบนี้จะแบ่งออกเป็น3ส่วนหลักๆนะครับก็คือ External Environment นะครับสภาพแวดล้อมภายนอกเป็นปัจจัยภายนอกที่มีอิทธิพลต่อองค์กรเช่นนโยบายภาครัฐสภาพเศรษฐกิจเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงและกฎระเบียบและข้อบังคับต่างๆในวงเข้ามาอีกทีนึงนะครับก็คือหัวข้อ Internal Environment นะครับสภาพแวดล้อมภายในเป็นปัจจัยภายในองค์กรที่มีผลต่อการดำเนินงานเช่นวัฒนธรรมองค์กรโครงสร้างการบริหารทรัพยากรและบุคลากรระบบการจัดการและกลยุทธ์ขององค์กรส่วนที่3นะครับก็คือ System for Value Delivery ระบบการส่งมอบคุณค่านะครับก็เคยได้อธิบายไปแล้วนะครับในสไลด์ที่ผ่านมานะครับก็อาจจะอธิบายอีกทีหนึ่งนะครับก็คือเป็นโครงสร้างที่ช่วยให้การดำเนินงานขององค์กรสามารถสร้างและส่งมอบคุณค่าได้อย่างมีประสิทธิภาพซึ่งประกอบไปด้วย Portfolio นะครับก็เป็นระดับสูงสุดของโครงการนั่นเองรวมถึงโครงการโปรแกรมที่เกี่ยวข้องตัวอย่างในภาพก็จะมี Portfolio A แล้วก็ Portfolio B นั่นเองนะครับโปรแกรมเป็นกลุ่มของโครงการที่มีความเชื่อมโยงกันและสามารถบริหารจัดการร่วมกันนั่นเองเช่นใน Portfolio A มีโปรแกรม A.1 และโปรแกรม A.2 และใน Portfolio B มี B.1 นั่นเองนะครับโปรเจกต์โครงการต่างๆเป็นหน่วยที่เล็กที่สุดในการส่งมอบคุณค่านะครับโดยอาจอยู่ภายใต้โปรแกรมหรือโครงการที่แยกออกมาต่างหากเช่นโครงการภายใต้โปรแกรม N.1 นั่นเองนะครับและ Operation การดำเนินงานเป็นขั้นตอนสุดท้ายที่ผลลัพธ์จากโครงการต่างๆถูกส่งมอบไปยังฝ่ายปฏิบัติการและมีบทบาทสำคัญในการนำผลลัพธ์ไปใช้งานจริงเพื่อสร้างคุณค่าทางธุรกิจโดยสรุปก็ระบบการส่งมอบคุณค่านี้ก็จะช่วยให้องค์กรสามารถบริหารโครงการได้อย่างมีประสิทธิภาพโดยมีการจัดการตั้งแต่ระดับ Portfolio โปรแกรมและโปรเจกต์เพื่อให้เกิดการเชื่อมโยงกันระหว่างกลยุทธ์องค์กรและการดำเนินงานนะครับในหัวข้อ 1.2 นะครับ Information Flow นะครับสำหรับ Create Value นั่นเองนะครับโดยที่ระบบการส่งมอบมูลค่าเนี่ยจะทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดเมื่อมีการแบ่งปันข้อมูลและข้อเสนอแนะอย่างสอดคล้องกันระหว่างส่วนประกอบทั้งหมดซึ่งทำให้ระบบสอดคล้องกับกลยุทธ์และสอดคล้องกับสภาพแวดล้อมนั่นเองนะครับส่วนภาพนี้นะครับก็คือ example of information flow นั่นเองนะครับก็คือตัวอย่างการไหลของข้อมูลซึ่งเป็นแนวคิดสำคัญที่ช่วยให้องค์กรสามารถบริหารจัดการข้อมูลเพื่อส่งมอบคุณค่าได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับโดยตัวโครงสร้างของกระแสข้อมูล information flow เนี่ยมันก็คือกระบวนการไหลของข้อมูลในองค์กรสามารถแบ่งออกเป็น 4 องค์ประกอบหลักๆดังนี้นะครับในส่วนซ้ายสุดเนี่ยก็คือ senior leadership ผู้นำระดับสูงนะครับเป็นผู้กำหนดกลยุทธ์ strategy เพื่อกำกับทิศทางขององค์กรรับข้อมูลเกี่ยวกับผลการดำเนินงานของ Portfolio ก็คือ Portfolio Performance Information เพื่อนำมาวิเคราะห์และปรับปรุงแนวทางในส่วนที่2นะครับก็คือ Portfolio นั่นเองทำหน้าที่แปลงกลยุทธ์จากผู้นำไปสู่การดำเนินงานกำหนดเป้าหมายที่ต้องการ Design Outcome Benefits and Value ให้กับโปรแกรมและโครงการรายงานข้อมูลผลการดำเนินงานและความคืบหน้า Performance Information and Progress กลับไปยังผู้นำนั่นเองส่วนที่3ก็คือ Program and Projects นะครับเป็นหน่วยงานที่ดำเนินงานตามแผนงานจาก Portfolio นั่นเองผลิต
ลิต deliverables ก็คือผลลัพธ์ของโครงการพร้อมข้อมูลสนับสนุนและการบำรุงรักษา support and maintenance information ส่งต่อให้กับฝ่ายปฏิบัติการนั่นเองนะครับรวบรวมข้อมูลสำหรับการอัปเดตแก้ไขและปรับปรุง information for update and fix and adjustment นะครับในส่วนสุดท้ายนะครับก็คือ operation การดำเนินงานนะครับก็คือนำผลลัพธ์จากโครงการไปใช้ในกระบวนการทำงานจริงให้ข้อมูลย้อนกลับเพื่อปรับปรุงโครงการในอนาคตในส่วนหลักๆนะครับผลลัพธ์ของระบบการไหลของข้อมูลนะครับมันก็คือกระบวนการทั้งหมดนี้จะส่งผลให้เกิด outcome benefit และ value performance analysis ซึ่งช่วยให้องค์กรสามารถวิเคราะห์และปรับปรุงกระบวนการทำงานได้ดียิ่งขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับสรุปการไหลของข้อมูลนี้ช่วยให้องค์กรสามารถบริหารจัดการโครงการได้อย่างเป็นระบบตั้งแต่ระดับกลยุทธ์ portfolio โปรแกรมโครงการและการดำเนินงานเพื่อให้เกิดการพัฒนาที่ต่อเนื่องและสามารถส่งมอบคุณค่าให้กับองค์กรและผู้มีส่วนได้ส่วนเสียนั่นเองนะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการ create value นะครับคือการสร้างมูลค่านั่นเองนะครับก็ value delivery component คืออะไร information flow คืออะไรเราก็ได้ทราบเป็นหมดแล้วนะครับก็ในคลิปนี้นะครับอาจารย์ A PMI Academy Pro นะครับหรือในช่องอาจารย์ A Channel ใน YouTube ก็ต้องลาไปก่อนนะครับสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับในคลิปถัดไปก็จะเป็นหัวข้อของ organizational governance system นั่นเองนะครับสวัสดีครับ